น้ำหนักขึ้นส่วนแรกที่ขึ้นเลยเนี่ยจะเป็นต้นขาค่ะก็รู้สึกไม่มั่นใจเวลาไปถ่ายงานมันโชว์ตรงสัดส่วนตรงต้นขาหน่อยมันก็ไม่ค่อยมั่นใจชอบกินแล้วก็กินเยอะด้วยแล้วก็กินดึกอ้วนขึ้นมันจะขึ้นตรงนี้เป็นที่แรกก็ไปลงที่แบบต้นขาเรารู้สึกว่าเราสวยไม่สุดเลยอะเป็นกระชับสัดส่วนค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบตอบโจทย์กับเราเพื่อนที่แบบเป็นอินฟลูด้วยกันก็มาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าจะดีเราก็เลยตัดสินใจมาค่ะเห็นรีวิวว่าดีมากก็คิดว่าน่าจะดีค่ะดูดีมากเลยค่ะการบริการดีค่ะพี่ๆแบบน่ารักบริการดีมากค่ะ